สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอัควาบานะคะก็คือเมืองนี้จะเป็นเมืองที่ติดทะเลนะคะแล้วมันจะเป็นเมืองยุทธศาสตร์ของจอร์แดนนะเมืองนี้มันจะมีความแตกต่างกับดาฮับก็คือเมืองนี้มันจะมีความคึกคักกว่าแล้วมันก็เป็นประตูสู่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆของจอร์แดนนะไม่ว่าจะเป็นวาดีรัมหรือว่าเพตราอะไรพวกนี้ค่ะแล้วคนที่นี่จะมีความแบบเฟรนลี่นะคือมันมีความเฟรนลี่แบบไม่รู้สิมากกว่าอียิปต์ไหมคือเขาเห็นเราปุ๊บเขาจะมองแล้วเขาก็จะยิ้มแล้วเขาจะบอกYeah hello ตอนนี้เราเช็คเอาท์จากโฮสเทลแล้วนะคะแล้วก็จะมาขึ้นแล้วเข้าบัสเพื่อที่จะไปวาดีรัมนะแล้วเข้าบัสอยู่แถวโฮสเทลที่เราพักเลยเดินมาแค่ประมาณ400 เมตรเองเนี่ยเพื่อนๆคือใกล้มากแล้วคือเราจองเรียกเราไปวาดีรัมแล้วคือเราจองแพ็กเกจกับที่พักเราอะค่ะมันจะราคา35 ดีนานนะแล้วก็แบบรวมจิ๊บทัวร์แล้วก็อะไรวะโรงแรมอะทุกอย่างรวมทุกอย่างเลยเพื่อนๆคือมันถูกมากมันถูกกว่าแบบเรามาหาเองอะเราพยายามหาแล้วอะแล้วมันไม่เจอเลยคือที่เราหาค่าแพ็กเกจทัวร์40 ดีนานนี่ยังไม่รวมค่าที่พักนะ Yes Hello guys I go to this Adisa تفضل معك ما في ديس Okay go with me I tell you in the visitor center No I go this bus The buses go come انا عارف ديس ديس Okay thank you ชิครัมเนี่ยเราต้องหาบัสอันเนี้ยค่ะเพื่อนเพราะว่าเขาดิวกันไว้ถ้าเราไปขึ้นที่อื่นมันจะมั่วไงแต่ถ้าเราขึ้นอันเนี้ยเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้นะเขาจะมาถึงกี่โมงแล้วก็มารับเราไปที่พักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ابو سلطان يا ما โอเคใช่ไหมเนาะใช่ไหมวะลุ้นมากเลยนะแต่ละอย่างเนี่ยนี่ค่ะเพื่อนๆถูกต้อง انكم في ليله ابوك عقاب ฟังไม่รู้เรื่องปกติแล้วไปวาดีรัมใช่ปะก็คือมันจะเป็นอย่างนี้เราเข้า Agoda หรือว่า Airbnb ใช่ปะเราก็จะเห็นราคาถูกๆเพื่อนๆแบบ100 กว่าบาท200 300คืออันนั้นมันคือแค่ราคาที่พักนะแล้วจากที่ฟังมานะคือพอเราไปถึงปุ๊บเหมือนเขาจะบังคับให้เราซื้อทัวร์กับเขาแบบพวกจิ๊บทัวร์หรือว่าอะไรทัวร์พวกนี้ค่ะอย่างของเรา35 ดีนานคือรวมห้องพักที่แบบว่า private bathroom ด้วยแล้วก็จิ๊บทัวร์2 ชั่วโมงแล้วก็รถไปรับจากหมู่บ้านวาดีรัมเลยนะคะเพื่อที่จะไปโรงแรมเพื่อจะไปที่พักเราซึ่งปกติถ้าเรานั่งรถเข้าบัสเขาจะไปส่งแค่ที่ตรงหมู่บ้านนะมันไม่ได้แบบไปส่งถึงเขาเรียกอะไรโรงแรมแล้วปกติถ้าเราจองแบบพวกห้องพักราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วเราไม่ได้ซื้อทัวร์กับเขาด้วยเขาจะบอกว่ามีค่าไปรับไปส่งจากหมู่บ้านไปที่โรงแรมเขาอีกประมาณ10 ดีนานถึง20 ดีนานอะไรประมาณนี้เพื่อนๆเราหาราคาถูกไม่ได้เลยเพื่อนๆแบบขั้นต่ำเราเจอ40 ดีนานอันนี้คือแบบพยายามหาแล้วอันนี้พอดีมาเกสต์เฮาส์ใช่ปะแล้วมันได้ราคาแบบถูกมากแล้วเจ้าของที่พักก็บอกว่าอย่าไปบอกใครนะก็เดี๋ยวแนะนำชื่อเกสต์เฮาส์ละกันค่าของชีพที่นี่แพงเพื่อนๆแพงมากเลยแบบข้าวมื้อเดือนก็ขั้นต่ำก็2 ดีนาน3 ดีนานแล้วค่ารถบัสก็2-3 ดีนานเหมือนกันนะคะเราจะนั่งเป็นรถมินิบัสนะคะก็คือเป็นบัสลอคอลเลยแต่ว่าที่จอร์แดนมันก็จะมีบัสอันนึงเป็นชื่อเจ็ตบัสนี่ก็จะเป็นแบบบัสขนาดใหญ่ก็จะเป็นฟิลแบบบัสตัวนั้นนะคะจะเป็นเจ็ตบัสนะคะก็จะมีไปหลายๆที่ก็ที่สำคัญแบบไปหลายๆจุดที่สำคัญก็จะแบบเพตาวาดีรัมอัมมานอะไรพวกเนี้ย
Where are you from? Thailand Yeah, welcome. thank you ปกติแล้วอะเพื่อนๆ บางที فين อะ استنى؟ ถ้าเราซื้อจอแดนพาสใช่ปะถ้าสุ่มตรวจอะเราก็แค่เอาใบเนี้ยให้ แต่ว่าอันนี้เราไม่มีนะคะ แล้วก็เท่าที่หามาบางคนก็เจอตรวจ บางคนก็ไม่เจอตรวจนะคะ يلا ما แต่ว่าเราคุยกับทางโฮสเทลแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องสนใจไม่ต้องซีเรียสไม่มีหรอกไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถ้าเราติดต่อเองหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เราติดต่อแบบหาเองอะค่ะเขาก็จะบอกว่ามีนะประมาณ 6-7 ดินานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นฟิลอย่างเงี้ยเพื่อนๆแบบมาลงปุ๊บใช่ไหมก็มาพักที่นี่โรงแรมเนี้ยเราเห็นใน Agoda นะเอาจริง كم؟ เจ๊ง 15 minutes. 15 minutes? Yeah. อ๋อ And 10 minutes and Bursin and Bari and camp. 10 minutes. And another taxi. a Yeah. taxi One person. okay my name is Zoe Sorry. and you direct nice to meet you where are you from Japan United States. United States Yeah. wow I'm from Thailand Thailand. yes มันให้ฟิลแบบแตกต่างไปเลยอะเพื่อนเหมือนหลุดออกมาอยู่ตรงกลางทะเลทราย وصل السايح. กลางดาวอังคารเนี่ย وصل السايح. โอ้โหกลิ่นน้ำมันเครื่องแบบแรงตอนเนี้ยเพื่อนๆถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้แบบเข้ามาก็ไกลอยู่นะสวยอ่ะทะเลทรายนะคะ นี่เราไม่รู้ว่าเราได้พักนี่หรือว่านี่นะน่าจะนี่อ่ะดีนะมีแบบระเบียงฉันเห็นแล้วอยากตากผ้าเลยอ่ะ ว้าวโอ้ have air conditioner oh my god good thank you ตอนแรกแบบเราถามเจ้าของ guest house ที่เราติดต่ออะตอนอยู่อาควาบ้าเขาบอกว่าไม่มีที่นี่มันก็เย็นอยู่แล้วอ่ะแล้วหลายที่ที่เราหาเพื่อนๆมันก็ไม่มีแอร์นะที่ก่อนที่จะติดต่อเขาอะมันก็ไม่มีแอร์แต่แบบที่นี่มีแอร์แล้วเราเคยหาแล้วเราหา Agoda แบบก่อนที่จะ say yes กับเจ้าของ guest house อะเราก็แอบไปหา Agoda มาแล้วอะมันราคาห้องคืนละ 1,100 ประมาณ 1,200 แล้วกันตีตัวเลขกลมๆแต่ว่ายังไม่รวมแบบพวกแพ็กเกจจิ๊บทัวร์อะไรนะแต่ว่าถ้าเราติดต่อกับ guest house เองโดยตรงอ่ะเพื่อนๆคือมันรวมทุกอย่างแบบ everything เลยอ่ะมันจะอยู่ที่ไม่มีคลื่นนะเดี๋ยวเราเคลียร์ให้ดูนะ35 ดินานก็คือ 1,600 เฮ้ยมันแบบไม่รู้อ่ะรู้สึกว่ามันค่อนข้างก็คุ้มนะคะเพราะว่า 1,600 รวมที่พักรวมจิ๊บทัวร์แล้วก็รถไปรับไปส่งแล้วก็อาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าจองแบบผ่านแยกกับ Agoda จะต้องเสียค่าห้องเนี้ยประมาณ 1,200 ยังไม่รวมจิ๊บทัวร์แล้วก็ถ้าไปจองกับที่อื่นก็ค่าห้องมันก็จะมีเรทเริ่มต้นตั้งแต่100 บาทไปจนถึง1,000-2,000 ซึ่งนี้มันก็ยังไม่รวมค่าทัวร์นะคะจิ๊บทัวร์อะไรก็จะเริ่มต้นอีก40 ดินานก็อยู่ที่ว่าเราจะคุยกันทีเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูเลยรอบนะคะนี่ไฟโอ้ห้องน้ำดีมากคือดูแบบยังค่อนข้างใหม่นะคะซึ่งที่อื่นอะที่แบบประมาณ 100-200 บาทอะค่ะมันจะเป็นห้องน้ำรวมนะเราไม่มีแอร์นะนี่สวยวะแบบเปิดมาก็เจอนี่เลยค่ะวิวส่วนนี้ก็ระเบียงนะคะโอเค thank you โอเคโหฝนตกอ่ะเพื่อนๆเราจะไปจิ๊บทัวร์แล้วนะคะแล้วฝนตก this โอเค Side drive. โอเค Yeah, side drive.
อะไรวะทำไมเขาให้เรามาข้างในเนี่ยนะคะมาทะเลทรายแล้วก็ต้องแบบใส่ให้เหมือนคนอื่นนะคะฝนแรงมากเพื่อนๆเนี่ยดูดิแบบอ๋อรู้แล้วทำไมเขาให้เรามานั่งข้างหน้าเพราะว่าข้างหลังมีคนนั่งมีอีกหลายคนถ้าให้เราเดานะน่าจะเป็นคนอินเดียนะคะที่เรามามีชื่อว่าวาดีลัมนะคะซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมันจะมีหินผาที่รูปร่างแปลกตาแล้วก็ทะเลทรายที่ไกลสุดลูกหูลูกตานะคะแล้วที่นี่ยังได้รับฉายาว่าเป็น Valley of Moon ก็คือหุบเขาแห่งดวงจันทร์ด้วยนะคะหลักๆเลยกิจกรรมที่นี่ก็จะเป็นพวกจิ๊ปทัวร์ก็จะพาขับรถจิ๊ปดูแล้วก็มีปีนผาชมหินผาอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มาชมดาวตอนกลางคืนเห็นเขาบอกว่าตอนเย็นมาแบบท้องฟ้าจะสวยมากๆจะเห็นดาวแบบเยอะมากแต่ว่าวันนี้ฝนตกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็คือแบบมันเงียบสงบมากเพื่อนๆเหมาะกับการที่แบบต้องการมาพักผ่อนเต็มตัวแล้วก็ไม่มีคลื่นด้วยนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นคุณลุงขับรถให้เรานะคะ It's like that ฮัมมู Apa Aiman? ฮัมมูฮัมบัดชื่อเหมือนกันนั่นแหละล้างทรายอะค่ะตอนนี้หิวน้ำมากเลยตายแล้ว Do you have water? No, I mean ไม่มีสัญญาณด้วย I mean this Drink, yeah. อ๋อโอเค Let me drink. โอเคOh, จุกรับ apa? ตายแล้วลืมเตรียมน้ำมาด้วย2 ชั่วโมงทะเลทรายนี่นะคะเพื่อนๆหุบเขาแห่งพระจันทร์ Valley of Moon นะคะ The name الردة البيضاء. ฮารัตเบเดซา الردة ฮารัตเ البيضاء. บซา That's the name. เนมฮารัตเซเบซา Oh, yeah. ฮารัตเซเบซานะคะข้างหน้านี่โหเพื่อนๆมันดีมากเลยอ่ะมันได้ฟิลแบบฟิลธรรมชาติมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกชาวเบดูอินอาศัยอยู่นะชาวเบดูอินน่ะก็คือเป็นพวกที่แบบว่าอาศัยอยู่ตามตะวันออกกลางตรงแถบทะเลทรายนะคะถ้าที่จอร์แดนน่ะก็จะอยู่ที่วาดีรัมนะคะจะค่อนข้างเยอะเลยก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยจะมีแต่ดินทรายเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ชาวเบดูอินเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถในการหาน้ำหาอาหารอยู่ทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถอยู่ทะเลทรายได้แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะโหเพื่อนๆดูสิสวยอะเขาต้องเก่งมากๆเลยนะคะในการขับรถบนทะเลทรายมันไม่ง่ายเลยนะมันลื่นแล้วก็ต้องใส่เกียร์ให้ถูกต้องด้วยนะคะเขาบอกว่าให้ไปถ่ายพาโรรามาอะไรเก้าอี้ให้ลงกลางทะเลทรายนะคะสวยมากเลยดูแบบกว้างมากเลยนะคะดูมีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะ Where are you from? Indian New Delhi? Chennai, South. Chennai. I have been Chennai before. Yeah. Thailand. Yes. Nice to meet you. คุณลุงทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะถ่ายรูปสวยเลยนะคือที่นี่ค่ะก็จะเรียกว่า Valley of Moon นะก็คือหุบเขาแห่งดวงจันทร์นะคะก็จะเห็นแบบผาหินเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็จะมีพวกหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องอะค่ะก็จะมาถ่ายทำที่นี่ด้วยแต่เราอะจำไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าที่แน่ๆจะมี Star Wars ไม่มั่นใจว่าภาคไหนนะก็จะมาถ่ายทำที่นี่เหมือนกันนะคะ Jamal. Jamal Jamal. Kamal. Jamal Jamal. The Kamal. Jamal. Gamal. The Gamal. mountain Jabal. Gabal. Gabal. Gamal. Jamal. ช่างมาเถอะ ไม่รู้เรื่อง นี่คือแบบจิ๊บทัวร์นะคะทุกคนดู enjoy เลยนะ จิ๊บทัวร์ที่นี่นะคะก็จะมีหลายแบบให้เลือกเลยนะก็จะมี2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงหรือว่าจะทั้งวันอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเราเลือกเป็น
2 ชั่วโมงนะคะด้วยความที่เวลาเราจำกัดนะคือมันสวยแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์นะคะ เรามาช่วงเย็นๆอ่ะมันก็เลยไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นมันเป็นช่วงแบบ6 โมงละพระอาทิตย์กำลังจะตกแต่ว่าที่นี่พระอาทิตย์ตกช้ากว่าจะตกก็ทุ่ม 1เลยอะค่ะแดดมันก็จะแบบไม่ได้แรงเท่าเหมือนตอนแดดบ่ายๆที่แบบโอ้โหแสบผิวมากเพื่อนๆคือเรามามือกับแขนน่ะคนละสีแล้วนะข้างหน้าเราไม่รู้ว่านั่นก็คือทะเลทรายหรือเปล่าแต่มันดูแบบไกลสุดลูกหูลูกตามากเลยนะคะ Green Canyon ที่ต่อไปนะคะอันนี้มันดูแบบต่างกับเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะมีความโล่งๆใช่ปะแต่ว่าอันนี้มันจะมีความแบบหินรอบตัวจะมีหินเต็มไปหมดเลยนะคะสูงมากสูงมากนี่สูงมากอย่างนี้มันคือมันสูงมากเลยดูดิเขาสูงอะ That's Lamia. Quran Kareem. That. You see? อะไร Again. I see have a Yeah. okay what is it เห็นปะตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราซูมดูนะเนี่ยค่ะมันจะมีลวดลายอะค่ะสลักอยู่ตรงหินนะแต่ว่าไอ้สลักอันเนี้ยไม่น่าใช่ละหูยดูใหญ่อลังสวยเพื่อนๆตอนแรกเราแพลนว่าจะไม่มาแล้วนะแบบคิดอยู่มันมีอะไรวะก็แค่ดินก็แค่ทรายเสียงมันสะท้อนอ่ะมันดูแบบมีความเอ็กโคอ่ะอาจจะเพราะว่ามันเป็นหุบเขาอะค่ะมันก็เลยเสียงสะท้อนนะอันนี้คือแบบระยะใกล้ๆนะเพื่อนหินมีความแบบหินทรายมันไม่ให้ฟีลเหมือนจับทรายที่มันแข็งตัวมากๆเลยอะมันฟิลนั้นเลยนะเนื้อสัมผัสนะฟ้ามันดูหมุนเร็วมากเลยอะเพื่อนๆดูสิแบบมันขยับค่อนข้างเร็วนะขึ้นตรงนี้แบบยากนิดนึงนะเนี่ยดูวิธีการขึ้นมันไม่ง่ายเลยเพื่อนๆวิธีการขึ้นเนี่ยคุณลุงก็อ่อนโยนเหลือเกินมันดูใหญ่ดูอลังดูแบบไม่รู้ว่าอธิบายยังไงอะของเราเป็นทัวร์2 ชั่วโมงก็น่าจะพาไปประมาณ 2-3 ที่เนี่ยแหละค่ะคือมันก็จะเป็นฟิลแบบนี้คล้ายๆกันนะมันมีเสียงความแบบเอ็กโคนะเอาวิธีการขึ้นลงไม่ง่ายเลยอันนี้ต่อไปโหกรุ๊ปเรานานนะเนี่ยตอนเรามามีกรุ๊ปตามหลังมาประมาณ2 กรุ๊ปไปละกรุ๊ปหลังเพิ่งไปเนี่ยมาก่อนไปทีหลังเรนโบว์ว้าวเพื่อนๆมีสายรุ้งด้วยเห็นปะสายรุ้งนะคะสถานที่ต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอันสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะแต่ว่าตรงนี้คือคนเยอะมากเลยอะดูสิคนเต็มเลยนะตรงนี้รถหลายคันด้วยที่สำคัญมีกลิ่นขี้อูฐด้วยนะ คืออูฐเต็มเลยตรงนี้นะคะอูฐที่นี่อะมันไม่ได้สูงเท่าตอนอยู่พีระมิดนะอันนี้คือแบบตัวเตี้ยๆเองอะทรายคือแบบละเอียดมากเพื่อนๆแบบแล้วก็เต็มไปด้วยขี้นะคะเพื่อนๆเห็นปะสลักรูปอูฐนะข้างบนเนี่ยข้างบนเห็นปะเนี่ยมันจะมีแบบสลักรูปอูฐนะ 2,700 yeah แปลว่าสลักมาแล้ว 2,000 กว่าปีไม่ใช่เพิ่งมาสลักนะคะแล้วข้างหน้าเขากำลังโยนหินกันน่ะน่าจะมีความเชื่ออะไรสักอย่างแหละคุณลุงเป็นช่างภาพยอดเยี่ยมมากเลยอะค่ะรู้มุมรู้แนวรู้ทางขึ้นสุดยอดโหข้างหน้ามันสวยมากเพื่อนๆมันดูแบบอลังดูใหญ่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้อ่ะเก็ตปะ
กรุ๊ปเรานี่กรุ๊ปปีนป่ายนะก็ไม่รู้ว่ามันปีนได้ไหมแต่แบบลุงพาปีนทุกอันเลยนะเพื่อนๆข้างหลังเราเขาก็ปีนไปดูซันเซ็ตกันต่อไปเห็นปะว่าตรงฝั่งเนี้ยมันจะดูครึ้มๆแต่ตรงเนี้ยแบบฟ้าใสสว่างมากเลยอะอากาศในเนี้ยมันค่อนข้างแปรปรวนนะคะคือบางทีเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวฝนก็ตกเอาแน่เอานอนไม่ได้อะทุกคนต้องทำปากจู่นะคะรูปออกมาแบบกรุ๊ปเราอะเน้นถ่ายรูปไว้กรุ๊ปอื่นอะเขาเน้นพูดประวัติอธิบายเนี่ยเขาอธิบายกันเต็มเลยนะแต่กรุ๊ปเราคือแบบมาถ่ายรูปตรงนี้จุดนี้มุมนี้ข้างหน้าเราใหญ่อะหินมันมีรูปทรงแปลกตาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสมแล้วแหละเขาบอกว่าเป็น Valley of Moon นะคะหุบเขาแห่งพระจันทร์นะมันก็เป็นหุบเขาแบบเยอะไปหมดเลยนะคะซึ่งหุบเขามันก็จะมีรูปลวดลายแตกต่างไปหมดเลยนะคะก็อย่างข้างหน้าเราอะทรายมันขาวมากอะอย่างเพื่อนๆเห็นปะทรายข้างหน้าแบบขาวละเอียดซึ่งต่างกับตรงเนี้ยมันจะสีออกเข้มๆหน่อยลุงพูดภาษาฮินดีได้หรือเปล่าหรือว่าภาษาหรือว่าคนอินเดียพูดภาษาอาหรับได้ไม่รู้อ่ะเขาคุยกันรู้เรื่องอ่ะเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องมาเที่ยวแบบงงๆไม่รู้เรื่องนะภาษายาละ let's go let's go habibi habibi ยาละ habibi อ่ะมันแปลว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราได้ยินมาเนี่ยเราได้ยินทุกคนอ่ะจะพูดกันฮาบีบีทั้งนั้นเลยนะมันแปลว่าเพื่อนนะคะที่หลักอ่ะแบบเพื่อนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนคำว่ายะละก็จะแปลว่า let's go ไปกันแล้วคนนี้เขาจะทักทายคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะคะแล้วก็พูดอย่างเงี้ยแหละแล้วคนที่ถูกทักคำนี้เขาก็จะพูดว่าวะลัยกุมอัสสลามอะไรประมาณนี้อะค่ะเราก็จำไม่ค่อยได้นะใช่มันเป็นมารยาทในการตอบกลับแบบนี้ทุกครั้งนะคะที่โดนทักว่าอัสสลามุอะลัยกุมไปกันต่อลุงสูบบุหรี่เหรอนี่เขาสูบบุหรี่กันหนักมากๆเลยนะคือมีทั้งในห้างซุปเปอร์ร้านอาหารที่แบบในห้างเพื่อนๆเขายังสูบบุหรี่กันเลยอ่ะสนุกอ่ะแบบมาเที่ยวคนเดียวก็สนุกดีนะมาหาเอาหน้างานตั้งแต่เรามาเราได้เพื่อนรู้จักหน้างานเยอะอยู่นะคะเพื่อนผู้หญิงมาเที่ยวคนเดียวก็เยอะนะเพื่อนที่เราไปมาแต่ละที่อ่ะแต่เขาแค่ไม่ได้ถ่ายเฉยๆสายปีนอีกแล้วทุกเราสายปีนนะคนถ่ายรูปสวยเอาจริงต้องคนเอเชียจริงๆนะเพื่อนๆแบบเวลาไปเที่ยวคนเดียวพยายามหาหน้าเอเชียนะเพื่อนๆเราเจอซันเซ็ตแล้วอ่ะตอนแรกแบบทุกคนคิดว่าจะไม่ได้เจอแล้วนะดูสิมันสวยมากเลยอ่ะมันเป็นซันเซ็ตที่แบบมันไม่ได้เห็นกลมๆทั้งหมดนะมันจะมีความแบบหมอกบังไว้ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
กลับกันแล้วนะพระอาทิตย์หายไปแล้วโอเคอ๋ออันนี้ก็จะมีขายของนะคะ คืออะไรอ่ะอ๋อธงชาติจอร์แดนอันนี้คืออะไรไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ๋ออันนี้เป็นน้ำชาเท่าไหร่อ่ะเราไม่มีเงินนะเพื่อนๆเราไม่ได้เงินมาว้าดิสที This is Jordan tea Yes, Jordan tea, tea affair, no sugar, no sugar with herbs, cardamom, cinnamon, sage. wow Yep, herbal tea. uh-huh It's good in stomach for the dessert here. okay Yeah. شكرا 15 كاسة شاي عندك โอ้โนชูก้าจริงเหรอหวานมากเลยอะหรือว่าไอ้กาเมื่อกี้คือโนชูก้าแต่ไอ้กาก่อนนั้นเนี่ยคือมีชูก้าอะเพื่อนๆตอนนี้คือแบบด้วยความพระอาทิตย์มันตกแล้วอะแล้วมันสวยอะมันเป็นสีชมพูอะมันออกแบบชมพูใช่ชมพูแต่เราไม่มั่นใจว่าในกล้องมันจะออกเป็นสีส้มหรือสีชมพูนะคะ จบแล้วทริปวันนี้นะคะมันจะมีตอนเย็นอีกตอนเย็นก็จะเป็นดูดาวนะคะแต่เราไม่รู้ว่าจะมีดาวไหมนะزعل قصدي يا عبد الله خلي معك شريف ركبت اياها فيها النظيفว้าวมืดมากเลยเย้ได้กินข้าวแล้วนะคะ หลังจากรอมาทั้งวันหิวมากเลยอ่ะอันนี้นะคะห้องกินข้าวเฮ้ยมีปลั๊กให้ด้วยนะมีอะไรบ้างมีไก่นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกผักแล้วก็ข้าวไม่ได้กินข้าวแล้ว Thank you ครับอาหารเย็นมื้อนี้นะคะ ดีใจมีข้าวแล้วข้าวหมกแบบดีใจมากเลยอ่ะได้กินข้าวแล้วหอมน่าจะออกมาทั้งวันแล้วเนี่ยหอมมากเพื่อนอร่อยอ่ะ